กาลครั้งหนึ่งไม่นานนักมีเด็กชายและเด็กหญิงซึ่งอยู่ในครอบครัวที่ยากจนทั้งสองเป็นเพื่อนบ้านกันและมักจะมาเล่นด้วยกันอยู่เป็นประจำฮึบเจ้ากำลังทำอะไรอยู่อย่างนั้นหรือข้ากำลังฝึกปรือวรยุทธ์อยู่นะสิเจ้าจะฝึกปรือวรยุทธ์ไปทำไมอย่างนั้นหรือข้าตั้งใจไว้ว่าโตขึ้นข้าจะไปเป็นมือปราบนะสิจะได้ปกป้องผู้คนข้าคิดว่าเจ้าต้องเป็นมือปราบที่เยี่ยมยุทธที่สุดแน่ๆเลยแล้วเจ้าล่ะโตขึ้นเจ้าอยากจะเป็นอะไรข้าน่ะหรือข้าอยากเป็นนักร้องเสียงทองจะได้ร้องเพลงขับกล่อมให้ผู้คนมีความสุขวันหนึ่งด้วยความซนตามประสาเด็กหญิงได้ปีนขึ้นไปบนหลังคาบ้านนี่เจ้าขึ้นไปที่สูงอย่างนั้นทำไมกันหรือข้าจะมาร้องเพลงให้ผู้คนได้ฟังนะสิบนนี้ต้องทำให้เสียงของข้าล่องลอยไปได้ไกลแน่ๆเลยเผื่อมีแมวมองได้ยินจะได้มาติดต่อให้ข้าไปเป็นนักร้องอย่างไรล่ะเจ้ารีบลงมาเถิดนะมันอันตรายเด็กหญิงหาได้ใส่ใจในคำเตือนของเด็กชายไม่เธอยังคงยืนกรานที่จะร้องเพลงตามที่ตั้งใจไว้เมื่อเด็กหญิงร้องเพลงจนจบเด็กชายก็ได้รีบตะโกนขึ้นไปว่าเอาละเจ้าร้องเสร็จแล้วก็รีบลงมาเถิดนะก็ได้แต่ด้วยความไม่ระวังขณะที่เด็กหญิงกำลังจะก้าวเท้าลงมาจากหลังคานั้นเธอก็เผลอก้าวสะดุดขาตัวเองโดยไม่ตั้งใจทำให้เด็กหญิงพลัดตกลงมาจากหลังคาอย่างไม่ทันตั้งตัวแย่แล้วช่วยข้าด้วยเด็กชายได้โผล่ตัวไปรับร่างของเด็กหญิงที่ร่วงลงมาจากหลังคาอย่างทันควันเขารับร่างเด็กหญิงไว้ได้ทันทำให้เด็กหญิงปลอดภัยแต่ทว่าตัวของเด็กชายเองนั้นโอ้ยขาของข้าเจ้าเป็นอะไรมากหรือเปล่าข้าขอโทษด้วยนะข้าไม่ได้ตั้งใจขาของเด็กชายหักด้วยแรงกระแทกจากน้ำหนักตัวของเด็กหญิงทำให้เขาต้องกลายเป็นคนพิการเดินขาเป๋ตั้งแต่นั้นมาข้าขอโทษเจ้าด้วยนะเป็นเพราะข้าไม่ดีเองข้าดื้อรั้นไม่ยอมฟังที่เจ้าเตือนเลยทำให้เจ้าต้องกลายเป็นคนพิการเช่นนี้เจ้าคงไม่มีโอกาสที่จะได้เป็นมือปราบอย่างที่เจ้าใฝ่ฝันไว้เสียแล้วข้าเสียใจจริงๆมิเป็นไรหรอกมันเป็นอุบัติเหตุมิใช่ความผิดของเจ้าสักหน่อยต่อให้ข้าไม่ได้ขาเป๋แต่หัวสมองอย่างข้าก็คงไม่มีทางสอบมือปราบติดอยู่ดีนั่นแหละเจ้าไม่ต้องกลัวนะต่อไปข้าจะคอยเป็นขาให้กับเจ้าเองข้าสัญญาว่าจะคอยดูแลเจ้าเองอย่างน้อยก็จนกว่าเจ้าจะมีอยู่มีกินไม่ต้องลำบากข้าว่าเจ้าก็พูดดีไปอย่างนั้นแหละอย่าด่วนแต่งงานหนีจากข้าไปก่อนก็แล้วกันฮ่าฮ่าฮ่าเจ้านี่ยังมีกระใจพูดเล่นอยู่อีกนะใต้แสงจันทร์หลายปีต่อมาเด็กทั้งสองก็ได้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ทั้งสองยังคงเป็นเพื่อนบ้านกันและช่วยกันทำมาหาเลี้ยงชีพด้วยการปลูกดอกไม้ขายชายหนุ่มจะทำหน้าที่ปลูกดอกไม้ให้หญิงสาวนำไปเร่ขายที่ในเมืองดอกไม้วันนี้มีแต่ดอกสวยๆทั้งนั้นเลยนะต้องขายดีแน่ๆเลยข้าอยากให้มีแต่ดอกสวยๆแบบนี้ทุกวันจังเลยจะได้ขายดีๆเจ้าจะอยากได้เงินไปมากมายทำไมอย่างนั้นหรือก็จะได้ซื้อสิ่งของเครื่องใช้ที่ใช้อำนวยความสะดวกให้แก่เจ้าได้มากๆอย่างไรล่ะเจ้าจะได้อยู่สุขสบายมากกว่านี้แต่ข้าว่าที่เป็นอยู่นี่ข้าก็มีความสุขที่สุดอยู่แล้วนะเจ้าไม่ต้องคิดเรื่องที่จะต้องชดใช้ที่ทำให้ข้าขาพิการอีกแล้วแหละอย่างไรก็ต้องหาเงินให้เยอะๆไว้เพราะหากต่อไปเจ้าไม่มีค่าเจ้าก็จะได้อยู่อย่างไม่ลำบากอย่างไรล่ะว่าแล้วทั้งสองก็พากันออกไปตระเวนเร่ขายดอกไม้ในเมืองอย่างที่เคยเป็นมามีคุณชายคนหนึ่งเขาเป็นเจ้าของสำนักเริงรมยามราตรีชื่อดังในเมืองที่ชื่อว่าสำนักใต้แสงจันทร์เขาเป็นคนที่มีฐานะร่ำรวยเป็นอันดับต้นๆของเมืองนี้เขาเป็นคนที่มีนิสัยอยากได้อะไรก็ต้องได้ทำให้เขามีสิ่งของเครื่องใช้สมบัติพัสถานอยู่ในครอบครองมากมายตกลงข้าซื้อรถม้าคันนี้แหละเอาไปจอดที่โรงเก็บให้ข้าด้วยนะได้ครับนี่เจ้าจะเอารถม้าไปทำไมมากมาย
ข้าเห็นเจ้าซื้อเป็นคันที่10แล้วไม่ใช่หรือซื้อแล้วก็เห็นจอดไว้เฉยๆบางคันก็ไม่เห็นเอาออกมาใช้งานเลยเสียด้วยซ้ำบางทีข้าก็รู้สึกงงตัวเองอยู่เหมือนกันเวลาเห็นอะไรใหม่ๆก็อยากได้เป็นอย่างมากแต่พอได้มาแล้วกลับรู้สึกเฉยๆจะว่าไปข้าก็เป็นแบบนี้เหมือนกันนะบางอย่างบางสิ่งเราก็มีอยู่แล้วแต่พอเห็นใหม่ก็กลับอยากได้อีกทั้งที่ซื้อหามาแล้วก็ไม่ได้ทำให้ชีวิตต่างจากเดิมสักเท่าไหร่เลยเป็นอย่างนี้ประจำเจ้าก็เป็นเหมือนกันอย่างนั้นหรือแปลกนะทั้งที่มีทุกสิ่งอย่างพร้อมสับแต่เหตุใดในใจกลับรู้สึกขาดอยู่มิหายเสียทีนั่นน่ะสิอุตส่าห์มีเงินทองมากมายแต่กลับหาความสุขไม่ได้เหมือนคนกินข้าวไม่รู้จักอิ่มข้าเคยได้ยินมาว่าบนเขาปัญญายุทธมีนักพรตปริศนาผู้หนึ่งท่านมีปัญญายุทธสูงส่งเข้าใจโลกอย่างท่องแท้บางทีท่านอาจจะช่วยชี้แนะพวกเราได้ข้าว่าพวกเราลองไปขอคำชี้แนะจากท่านนักพรตดูสักหน่อยดีไหมเช่นนั้นก็ดีเหมือนกันเมื่อคิดได้ดังนั้นวันต่อมาคุณชายทั้งสองจึงได้พากันเดินทางขึ้นเขาปัญญายุทธเพื่อไปพบกับนักพรตผู้นั้นคารวะท่านนักพรตมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจอันใดอย่างนั้นหรือท่านนักพรตข้ามิได้มีเรื่องทุกข์ใจมากมายหรอกข้าเพียงแต่ข้องใจว่าเหตุใดขนาดข้ามีเงินทองมากมายมีทุกสิ่งอย่างพร้อมสับแต่กลับเหมือนไม่ค่อยมีความสุขเลยรู้สึกเหมือนยังขาดสิ่งต่างๆอยู่ดีคุณชายได้เล่าเรื่องราวของพวกเขาให้นักพรตเฉินกุ้ยเซียงฟังเมื่อนักพรตเฉินกุ้ยเซียงได้ฟังแล้วจึงได้เอ่ยว่าแม้จะร่ำรวยแม้จะมั่งมีเพียงใดแต่จิตใจก็ยังรู้สึกขาดอยู่ดีอย่างนั้นหรือคุณชายทั้งสองรบกวนท่านช่วยเทน้ำจากกาลงในถ้วยชาใบเล็กนี้ให้เต็มให้หน่อยจะได้หรือไม่เทน้ำชาอย่างนั้นหรือได้เลยของกล้วยแต่มีข้อแม้นะว่าห้ามดูถ้วยชาเวลาที่เติมน้ำอ้าวเช่นนั้นข้าจะรู้ได้อย่างไรล่ะว่าน้ำมันเต็มแล้วข้าคงเผลอเทจนล้นมิรู้ว่าต้องหยุดตอนไหนนั่นเองเมื่อมิรู้ว่าเต็มคนเราจึงเผลอเทน้ำเติมลงไปเรื่อยๆอย่างมิจบสิ้นแม้ว่าแท้จริงน้ำอาจจะเต็มจนล้นถ้วยไปแล้วก็ตามแล้วมันเกี่ยวกับเรื่องที่พวกข้าสงสัยอย่างไรอย่างนั้นหรือคนเรานั้นมักผูกติดความสุขกับการได้มีคิดว่าการได้มีสิ่งต่างๆยิ่งมากความสุขจะยิ่งมากตามไปด้วยแต่แท้จริงแล้วสิ่งที่ได้มาเมื่อเกินจากความพอดีแล้วกลับให้ความสุขได้น้อยลงเรื่อยๆมิอาจให้ความสุขได้ดังไม้ทำได้แค่เติมให้มันล้นไปเปล่าๆเท่านั้นเมื่อมิอาจมองเห็นแล้วเราจะรู้จุดที่พอดีจุดที่น้ำเต็มถ้วยได้อย่างไรมิเห็นจำเป็นจะต้องรู้เลยท่านมิจำเป็นต้องเทน้ำจนเต็มถ้วยแค่เทให้เพียงพอที่จะดื่มดับกระหายเท่านั้นก็เพียงพอแล้วมิใช่หรือแต่หากเรายังมีน้ำเหลือในกาล่ะจะให้เททิ้งอย่างนั้นหรือมิต้องทำเช่นนั้นหรอกส่วนหนึ่งเก็บไว้เติมเมื่อถ้วยชาของท่านพร่องอีกส่วนหนึ่งก็เทใส่ถ้วยคนอื่นบ้างเทใส่ถ้วยคนอื่นทำเช่นนั้นแล้วจะได้ประโยชน์อันใดอย่างนั้นหรือความสุขนั้นส่งต่อหากันได้เติมให้เขาก็เหมือนเติมให้เราคุณชายทั้งสองเมื่อได้ฟังคำชี้แนะจากนักพรตแล้วก็ได้ขอตัวลากลับแม้ยังค้างคาใจเมื่อได้ลงจากเขาปัญญายุทธแล้วท่านนักพรตพูดเหมือนกับว่ายิ่งเติมยิ่งขาดยิ่งให้ยิ่งเต็มใช่ข้าว่ามันสลับขั้วกับสามัญสำนึกอย่างไรมิรู้อยู่มาวันหนึ่งที่ร้านอาหารในเมืองว่าอย่างไรกิจการสำนักใต้แสงจันทร์ของเจ้าช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างก็เรื่อยๆแต่ช่วงนี้กำลังสะดุดนิดหน่อยเพราะนักร้องดาวเด่นของสำนักเพิ่งลาออกไปนะสิบรรดาแขกขาประจำก็เลยลดลงไปเยอะเลยแย่เลยนะเดี๋ยวนี้คนที่สวยและเสียงดีไม่ใช่จะหาได้ง่ายๆเสียด้วยสิขณะนั้นหญิงสาวและชายหนุ่มขาเป๋ได้เดินมาขายดอกไม้แถวนั้นพอดีดอกไม้สวยๆมาแล้วจ้าวันนี้มีแต่ดอกใหญ่ๆสีสดๆทั้งนั้นเลยลูกค้าบางคนที่เป็นคนคุ้นเคยรู้ว่าหญิงสาวเป็นคนชอบร้องเพลงก็มักจะขอให้หญิงสาวร้องเพลงให้ฟังอยู่เสมอวันนี้ดอกสวยจริงๆด้วยงั้นข้าเอา10 ดอกเลยแต่เจ้าต้องร้องเพลงให้ข้าฟังก่อนนะได้สิแต่เอาแค่ท่อนเดียวก่อนนะข้าต้องไปขายดอกไม้ต่อเดี๋ยวจะเหี่ยวหมดก่อนมิทันขายขอเพลงหลงรักคุณชายนะข้าชอบฟังเพลงนี้คุณชายขาข้าแอบรักคุณชายไพเราะดีจังเมื่อไหร่ข้าจะได้ฟังเต็มเพลงเสียทีหนอเสียงเพลงของหญิงสาว
ได้ลอยไปถึงโต๊ะของคุณชายทั้งสอง เจ้าได้ยินเสียงร้องเพลงนั่นไหมเสียงไพเราะดีเหมือนกันนะเจ้าว่าไหมเท่าแก่ร้านสองผัวเมียคนขายดอกไม้มาขายแถวนี้ประจำหรือใช่ครับอ๋อเขาไม่ใช่ผัวเมียกันหรอกครับแค่เป็นเพื่อนบ้านกันเฉยๆข้าเห็นมาตั้งแต่เด็กแล้วเอาอย่างนี้นะเดี๋ยวข้าจะหานักร้องคนใหม่ให้เจ้าเองคนขายดอกไม้มาทางนี้หน่อย คุณชายจะรับดอกไม้กี่ดอกดีคะข้าเหมาหมดเข่งเลยก็แล้วกันเจ้าจะได้ไม่ต้องไปขายที่อื่นแต่เจ้าต้องร้องเพลงให้พวกข้าฟังจนจบสักเพลงก่อนนะโอ้โหจริงหรือคะคุณชายอยากจะฟังเพลงอะไรล่ะคะเอาเพลงที่เจ้าร้องเมื่อตะกี้ก็แล้วกันหญิงสาวได้ร้องเพลงให้คุณชายทั้งสองฟังน้ำเสียงของเธอไพเราะมากจนผู้คนแถวนั้นต่างปรบมือให้เมื่อคุณชายฟังเพลงจนจบก็ได้เอ่ยขึ้นมาว่าไพเราะมากเจ้าสนใจที่จะไปเป็นนักร้องที่สำนักใต้แสงจันทร์ของข้าไหมล่ะโอ้โหสำนักใต้แสงจันทร์ที่เป็นสำนักเริงรมย์ที่ใหญ่ที่สุดในเมืองนี้นะหรือถูกต้องแล้วข้าอยากสิแต่ว่าข้าคงไปไม่ได้หรอกหากข้าไปทำงานอื่นเพื่อนบ้านของข้าคนนี้คงจะทำงานปลูกดอกไม้ต่อไปไม่ได้เพราะเขาปลูกข้าก็ต้องช่วยขายและก็ต้องช่วยกันอีกหลายๆเรื่องเลยมิเป็นไรหรอกข้าทำงานคนเดียวได้การได้เป็นนักร้องเสียงทองเป็นความใฝ่ฝันของเจ้ามาตลอดเลยมิใช่หรือเมื่อคุณชายได้ฟังดังนั้นก็ได้เอ่ยขึ้นมาว่าเอาอย่างนี้ข้าจะจ้างเจ้าทั้งสองเลยก็แล้วกันเจ้าเป็นนักร้องส่วนเพื่อนบ้านของเจ้าให้เป็นเด็กขัดรองเท้าก็แล้วกันตกลงไหมว้าวเช่นนั้นก็ตกลงเลยขอบคุณคุณชายมากที่เมตตาให้โอกาสพวกข้าตั้งแต่วันนั้นหญิงสาวและชายหนุ่มขาเป๋ก็ได้ไปทำงานที่สำนักใต้แสงจันทร์ดังที่ได้รับปากกันไว้มินึกเลยว่าผู้หญิงชาวบ้านอย่างเจ้าพอได้แต่งหน้าแต่งตาแล้วจะดูสวยกว่าพวกข้าเสียอีกนะอย่างนี้หนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ต้องติดกันตรึมแน่ๆเลยถ้าหากมีคนมาจีบก็อย่าเพิ่งไปตกลงปลงใจกับใครง่ายๆล่ะสวยๆอย่างเจ้าเนี่ยเลือกได้รู้ไหมพวกที่เก๊กหล่ออย่างเดียวแต่มิรวยจริงอย่าไปสนใจโดยเด็ดขาดเลยนะข้ายังไม่คิดอยากจะแต่งงานหรอกจ้าอย่างนั้นได้ก็ดีจะได้อยู่กันนานๆระหว่างนั้นชายหนุ่มขาเป๋ก็ได้เดินเข้ามานักดนตรีให้ข้าเอารายชื่อเพลงมาให้เลือกนะโอ้โหเจ้าแต่งชุดเด็กขัดรองเท้าแล้วดูหล่อดูภูมิฐานขึ้นเป็นกองเลยนะเจ้าเนี่ยแค่ชุดเด็กขัดรองเท้ามันจะไปหล่อไปภูมิฐานได้อย่างไรก็ข้าเพิ่งเคยเห็นเจ้าแต่งตัวดีที่สุดในชีวิตก็วันนี้แหละเจ้าก็เช่นกันนะวันนี้เจ้าดูสวยที่สุดเท่าที่ข้าเคยเห็นเช่นกันแม้เจ้าพูดชมข้าอย่างนี้ข้าก็เขินแย่ข้าคิดเช่นนั้นจริงๆยินดีกับเจ้าด้วยนะที่ความฝันเป็นจริงเสียทียังไม่ทันได้คุยอะไรต่อก็ได้ยินเสียงเรียกหาชายหนุ่มจากคนคุมงานข้างนอกเด็กขัดรองเท้าหายไปไหนเนี่ยลูกค้าเริ่มเข้ามาแล้วนะรีบมาบริการลูกค้าเร็วเดี๋ยวข้าต้องขอตัวไปทำงานก่อนนะมาแล้วครับต่อไปนี้ขอเชิญทุกท่านพบกับดาวเด่นดวงใหม่ประจำสำนักใต้แสงจันทร์ของเราเธอจะมาในบทเพลงหลงรักคุณชายเพลงนี้ขอมอบให้แด่คุณชายทุกท่านที่มาในวันนี้เชิญรับฟังได้เลยครับคุณชายขาแอบรักคุณชายแต่ไม่อาจเผยเอ่ยความในใจให้คุณชายรู้เสียงของนางช่างสดใสและไพเราะดีจังเลยยิ่งฟังยิ่งเคลิบเคลิ้มเหมือนว่านางกำลังร้องเพลงนี้ให้ข้าอย่างไรอย่างนั้นให้หลงรักคุณชายเมื่อเพลงจบลงบรรดาแขกต่างชื่นชอบและปรบมือให้กันอย่างยกใหญ่ยอดเยี่ยมมากรู้สึกว่าบรรดาแขกจะชื่นชอบมากเลยนะข้าว่าเจ้าได้เพชรเม็ดงามมาแล้วแหละคราวนี้ด้วยน้ำเสียงอันไพเราะและความน่ารักสดใสของหญิงสาวเป็นที่ถูกอกถูกใจบรรดาแขกเรือที่เข้ามาใช้บริการเป็นอย่างมากจึงทำให้สำนักใต้แสงจันทร์มีลูกค้าขาประจำเพิ่มมากขึ้นอย่างรวดเร็ววันไหนไม่ได้มาฟังเสียงของนางรู้สึกตื่นเช้ามาไม่มีกำลังใจทำงานเลยใช่ข้าก็ว่าอย่างนั้นแหละได้ฟังเสียงของนางแล้วทำให้นอนหลับฝันดีแต่แล้วในคืนหนึ่งก็มีลูกค้าคนหนึ่งเมาเหล้าแล้วอาละวาดและพยายามจะลวนลามหญิงสาวมาดื่มเป็นเพื่อนข้าหน่อยสิจ้าน้องสาวชายหนุ่มคาเป๋ได้เห็นดังนั้นก็ได้พยายามเข้าไปห้ามปราม
นายท่านนางดื่มมิเป็นหรอกได้โปรดปล่อยนางไปเถิดแต่ก็กลับถูกลูกค้าคนนั้นผลักอกอย่างแรงจนล้มลง เฮ้ยเจ้าเป๋อย่ามาแซเจ้ารู้ไหมว่าข้าเป็นใครบังเอิญคุณชายได้ผ่านมาเห็นเหตุการณ์พอดีจึงได้เข้ามาช่วยไกล่เกลี่ยนายท่านข้าขออภัยที่คนของข้าล่วงเกินโปรดอย่าถือสาหาความเลยเดี๋ยวข้าจะอบรมให้เองเห็นแก่คุณชายครั้งนี้ข้าจะยกให้ก็แล้วกันเอ้าพวกเราดื่มต่อพวกเจ้าเป็นอะไรมากหรือเปล่าข้าไม่เป็นอะไรหรอกค่ะคุณชายข้าไม่เป็นไรครับหากวันนี้พวกเจ้ารู้สึกไม่สบายใจก็กลับไปพักผ่อนก่อนก็ได้นะมิเป็นอะไรหรอกค่ะคุณชายข้ายังทำงานต่อได้ข้าอยากทำงานให้คุ้มกับค่าจ้างของคุณชายเช่นนั้นก็ตามใจพวกเจ้ามิต้องกังวลหรอกนะแขกพวกนี้ส่วนมากก็เก่งแต่ปากเท่านั้นแหละพอข้าออกหน้าก็ไม่มีใครกล้าหือสักคนหรอกเด็กคนนี้ขยันดีนะมาก็ตรงเวลาให้มาซ้อมเพลงก็มาก่อนคนอื่นเสมอแถมยังว่านอนสอนง่ายมิเรื่องมากเหมือนพวกก่อนๆด้วยสายวันหนึ่งหญิงสาวได้มาที่สำนักใต้แสงจันทร์เพื่อมาซ้อมเพลงเธอได้พบกับคุณชายที่กำลังปีนอยู่บนหลังคากันศาสตร์เพื่อจะแขวนโคมไฟอยู่เมื่อคุณชายเห็นเธอจึงได้เอ่ยถามลงมาว่าเหตุไฉนวันนี้เจ้ามาแต่วันเลยล่ะอ๋อพอดีวันนี้มีนัดให้มาซ้อมเพลงใหม่กับพวกนักดนตรีค่ะอ้าวเขานัดซ้อมกันช่วงบ่ายไม่ใช่หรือใช่ค่ะแต่ว่าข้าอยากมาซ้อมคนเดียวไปก่อนเพื่อที่เวลาซ้อมร่วมกับคนอื่นจะได้ไม่ผิดถูกจะได้ไม่ทำให้คนอื่นเสียเวลาเจ้านี่ขยันจริงๆด้วยนะว่าแต่คุณชายขึ้นไปทำอะไรในที่อันตรายแบบนั้นคะข้ากำลังจะแขวนโคมไฟมงคลที่เพิ่งได้มาใหม่นะฉะไหนคุณชายไม่รอให้ช่างมาแขวนให้ล่ะคะอ๋อพอดีสินแสที่ให้โคมไฟนี่มาบอกว่าโคมไฟมงคลหากเจ้าของกิจการเป็นผู้แขวนเองจะยิ่งมงคลกว่าน่ะแต่ว่าขึ้นไปที่สูงแบบนั้นมันอันตรายมากเลยนะคะจะไม่ต้องห่วงข้าหรอกแค่นี้ยังมิทันพูดจบคุณชายก็เผลอสะดุดขาตัวเองและพัดตกลงมาจากหลังคากันศาสตร์อย่างไม่ทันตั้งตัวเมื่อหญิงสาวเห็นดังนั้นเธอก็รีบโผเอาตัวเข้าไปรับร่างคุณชายไว้ทันทีหญิงสาวรับคุณชายไว้ได้ทันจึงทำให้คุณชายไม่เป็นอะไรขอบใจเจ้ามากนะที่ช่วยรับข้าไว้แต่ว่าเจ้าเป็นอะไรมากหรือเปล่าด้วยน้ำหนักตัวของคุณชายก็ทำให้หญิงสาวได้รับบาดเจ็บที่ขาข้าเจ็บมากเลยค่ะคุณชายทำใจดีๆไว้นะอย่าเพิ่งเคลื่อนย้ายตัวไปไหนเดี๋ยวข้าจะรีบไปตามหมอมาช่วยเจ้าไม่ต้องกลัวนะและแล้วคุณชายก็ได้พาหญิงสาวไปส่งสำนักหมอได้อย่างทันท่วงทีท่านหมอรักษานางให้สุดฝีมือเลยนะเสียเงินเท่าไหร่ก็ไม่ว่าคุณชายไม่ต้องกังวลหรอกครับแค่กระดูกเคลื่อนนิดหน่อยข้าจัดกระดูกเข้าที่ให้แล้วพักฟื้นสัก 2-3 สัปดาห์ก็คงไม่เป็นไรแล้วเช่นนั้นก็โล่งใจอย่างไรช่วงนี้ก็ให้พักฟื้นที่สำนักหมอนี่ไปก่อนก็แล้วกันเพื่อดูว่าจะมีอาการแทรกซ้อนไหมหากไม่มีอะไรถึงค่อยกลับบ้านได้เข้าใจครับท่านหมอหลังจากวันนั้นคุณชายก็ได้แวะมาเยี่ยมอาการของหญิงสาวอยู่ทุกวันไม่เคยขาดเดี๋ยวข้าดูแลนางต่อให้เองขอบใจเจ้ามากครับต้องขอบใจเจ้ามากจริงๆที่วันนั้นเสี่ยงชีวิตมารับข้าไว้มิอย่างนั้นในวันนี้อาจเป็นข้าที่ต้องนอนเตียงคนไข้แถมยังไม่รู้ว่าจะอาการหนักกว่านี้หรือเปล่ามิเป็นไรหรอกคุณชายข้าไม่ได้เป็นอะไรมากสักหน่อยคุณชายพูดแบบนี้มาเป็น100 รอบได้แล้วมั้งคะคุณชายมองหน้าหญิงสาวก็เงียบไปสักครู่แล้วก็เอ่ยขึ้นมาว่าคือว่าข้ามีอะไรอยากจะถามเจ้าหน่อยเจ้ากับหนุ่มข้างบ้านของเจ้ามิได้เป็นอะไรมากกว่านั้นใช่หรือไม่ใช่ค่ะเหตุใดคุณชายจึงถามเช่นนี้เช่นนั้นหากข้าจะขอดูแลเจ้าตลอดไปเจ้าจะว่าอย่างไรคุณชายหมายความว่าอย่างไรหรือคะข้าอยากจะขอเจ้าแต่งงานนะสิหญิงสาวเมื่อได้ฟังเธอก็ตกใจเป็นอย่างมากเธอได้ตอบกลับคุณชายไปว่าคุณชายแต่ข้าไม่เคยเจ้าอย่าเพิ่งตอบเลยข้ารู้ว่ามันปุบปับเจ้าควรเก็บไปคิดให้ดีก่อนแล้วถึงค่อยตอบก็ได้เมื่อคุณชายพูดจบก็ได้เดินออกจากห้องไปหญิงผู้ดูแลสำนักซึ่งตั้งใจจะมาเยี่ยมหญิงสาวบังเอิญเข้ามาได้ยินพอดีเธอจึงได้พูดกับหญิงสาวว่าเมื่อตะกี้ข้าได้ยินคุณชายขอเจ้าแต่งงานอย่างนั้นหรือใช่จ้ะแต่ข้าไม่เคยคิดถึงเรื่องแต่งงานมาก่อนเลยเจ้ายังจะต้องคิดอีกหรือเจ้าโชคดีมากเลยรู้ไหมคุณชายทั้งร่ำรวยและนิสัยดีสาวน้อยสาวใหญ่ในเมืองนี้มีแต่คนอยากจะแต่งงานกับคุณชายทั้งนั้นข้าละอิจฉาเจ้าจริงๆเย็นวันนั้นหญิงสาวก็ได้ปรึกษาเรื่องที่คุณชายขอเธอแต่งงานกับชายหนุ่มคุณชายขอเจ้าแต่งงานอย่างนั้นหรือใช่แล้วแต่ว่า
ก็ดีสิข้ายินดีด้วยต่อไปเจ้าจะได้สุขสบายเป็นคุณนายไม่ต้องลำบากตรากตรำอีกแล้ว แต่ข้าเคยสัญญาไว้แล้วนะว่าจะต้องดูแลเจ้าจนกว่าเจ้าจะสุขสบายให้ได้เสียก่อนป่านนี้แล้วเจ้ายังคิดเรื่องที่ต้องชดใช้ความผิดที่ทำให้ขาของข้าพิการอยู่อีกหรือหลายปีที่เจ้าทำทุกอย่างให้แก่ข้ามันก็มากเกินพอแล้วแหละตอนนี้เจ้าควรคิดถึงความสุขของตัวเองได้แล้วแต่หากข้าแต่งงานออกไปใครจะดูแลเจ้าที่ผ่านมาข้าคอยเป็นขาแทนเจ้ามาโดยตลอดหากไม่มีข้าแล้วเจ้าจะอยู่อย่างไรนี่เจ้ารู้ไหมที่ผ่านมาข้ารำคาญเจ้ามากเลยที่คอยมาเจ้ากี้เจ้าการทำนั่นทำนี่แทนข้าแทบทุกเรื่องทั้งที่ข้าสามารถทำทุกอย่างเองได้อย่างสบายไม่เห็นจำเป็นต้องพึ่งพาเจ้าเลยเจ้าแต่งงานออกไปก็ดีเหมือนกันข้าจะได้เป็นอิสระเสียทีเหตุใดเจ้าจึงพูดเช่นนี้ตั้งแต่รู้จักกับเจ้ามาข้าไม่เคยเห็นเจ้าเป็นแบบนี้เลยก็ข้าเหลือทนแล้วอย่างไรล่ะเช่นนั้นเราขาดกันตั้งแต่วันนี้เลยก็แล้วกันเมื่อพูดจบชายหนุ่มก็หุนหันเดินจากไปทันทีข้าดูแลเจ้ามิได้หรอกแบบนี้แหละดีที่สุดแล้วหญิงสาวรู้สึกสะเทือนใจจนน้ำตาไหลไม่หยุดจากการกระทำของชายหนุ่มตั้งแต่วันนั้นหญิงสาวก็ไม่ได้เจอชายหนุ่มอีกเลยเมื่อออกจากสำนักหมอเธอกลับบ้านไปก็ไม่เจอชายหนุ่มอยู่ที่บ้านหลังเดิมอีกแล้วและแล้วหญิงสาวก็ได้กลับไปทำงานเป็นนักร้องที่สำนักใต้แสงจันทร์ดังเดิมคุณชายคะข้าแอบรักคุณชายทำไมหมู่นี้ฟังน้ำเสียงของแม่นางแล้วรู้สึกเสียงเศร้าๆอย่างไรไม่รู้ข้าก็ว่าอย่างนั้นแหละเจ้าคิดจะแต่งงานจริงๆอย่างนั้นหรือข้าคิดดีแล้วแหละข้ารู้แล้วแหละว่าที่จิตใจของข้ารู้สึกขาดเพราะต้องการให้มีคนมาเติมเต็มนี่เองและนางนี่แหละคือผู้ที่จะมาเติมเต็มจิตใจของข้าก็อาจเป็นจริงอย่างเจ้าว่าและแล้วในคืนหนึ่งคุณชายก็ได้มาถามเรื่องการแต่งงานกับหญิงสาวอีกครั้งข้าได้ยินมาว่าเดี๋ยวนี้เจ้าต้องอยู่คนเดียวลำพังหนุ่มข้างบ้านของเจ้าก็ย้ายออกไปแล้วเช่นนั้นเจ้าคิดได้หรือยังเรื่องการแต่งงานคือว่าหญิงสาวอย่างเจ้าอยู่ตัวคนเดียวเช่นนี้มันไม่ปลอดภัยรู้ไหมให้ข้าได้ดูแลเจ้าเถิดนะด้วยความที่บัดนี้หญิงสาวต้องอยู่ตัวคนเดียวไม่เหลือใครและครั้นจะปฏิเสธคุณชายก็เกรงจะมองหน้ากันไม่ติดหญิงสาวจึงอยู่ในสถานการณ์ที่ตัดสินใจได้ลำบากสุดท้ายเธอก็ได้เผลอใจตอบคุณชายไปว่าอาจเป็นพรหมลิขิตให้เป็นเช่นนี้เช่นนั้นตกลงค่ะคุณชายข้ายินดีจะแต่งงานกับท่านชัยโยเช่นนั้นข้าจะไปหาฤกษ์จัดงานแต่งเลยล่ะนะส่วนทางด้านชายหนุ่มผู้ขาเป๋นั้นหลังจากแยกตัวจากหญิงสาวเขาก็ได้ออกเร่หางานทำเพื่อเลี้ยงชีพแต่แน่นอนว่าไม่มีที่ไหนที่จะรับเขาเข้าทำงานเลยสักแห่งเดียวเพราะเขามีขาที่พิการนั่นเองสารรูปอย่างเจ้าเดินให้ตรงยังไม่ได้แล้วจะทำงานอะไรได้ไปที่อื่นเถอะไปจนได้มาสมัครงานในที่แห่งหนึ่งดูจากสารรูปของเจ้าแล้วคงไปสมัครมาทุกที่แล้วไม่มีที่ไหนรับเลยล่ะสิท่าถึงได้ถอมาถึงข้าได้งานตักส้วมคนดีๆที่ไหนเขาจะอยากทำแต่ข้าอย่างเจ้าจะทำงานนี้ได้หรือข้าทำได้แน่นอนครับเฒ่าแก่โปรดให้ข้าได้ทำงานเถิดหากข้าไม่ได้งานทำในวันนี้ข้าก็ไม่มีข้าวจะกินแล้วข้าบอกตอนไหนว่าจะมิรับเช่นนั้นก็ลองดูเริ่มงานเลยก็แล้วกันงานนี้เป็นงานที่คนรังเกียจหากตักส้วมแล้วให้ตรงไปทิ้งอย่างเดียวเลยนะห้ามแวะไปไหนห้ามเข้าใกล้ฝูงชนด้วยเข้าใจไหมเข้าใจครับขอบคุณเฒ่าแก่ที่ให้โอกาสข้าชายหนุ่มด้วยความดีใจเมื่อเป็นเช่นนั้นชายหนุ่มจึงได้ทำงานเป็นคนตักส้วมตั้งแต่นั้นจนหลายวันต่อมาวันนี้ร้านบะหมี่ท้ายตลาดเรียกให้ไปตักส้วมนะรีบไปล่ะเขาจะได้ใช้ส้วมบริการลูกค้าได้ครับเฒ่าแก่ชายหนุ่มได้ตรงไปตักส้วมให้กับร้านบะหมี่ตามที่ได้รับมอบหมายเหมือนทุกๆวันแต่วันนี้ระหว่างทางเขาก็ได้พบกับขบวนพิธีงานแต่งงานหนึ่งเข้าพอดีเขาได้ยินคนแถวนั้นคุยกันว่างานแต่งใครน่ะขบวนพิธีอย่างกระเริกเชียวก็งานแต่งงานของคุณชายเจ้าของสำนักใต้แสงจันทร์อย่างไรล่ะเจ้าสาวโชคดีเป็นบ้าเลยนะได้แต่งกับคนรวยแถมยังหล่อนิสัยดีอีกด้วยเขาว่ากันว่าเจ้าสาวคือนักร้องประจำสำนักคนนั้นใช่ไหมรู้สึกจะใช่นะเช่นนั้นก็สมกันดีผู้หญิงสวยๆย่อมคู่กับคนรวยๆเป็นธรรมดา
เมื่อชายหนุ่มได้ยินดังนั้นเขาก็ได้เดินฝ่ากลุ่มคนเข้าไปส่องดูบรรดาบ่าวไพร่ซึ่งอยู่แถวนั้นเมื่อเห็นชายหนุ่มเดินเข้ามาใกล้งานพิธีก็ได้ส่งเสียงไล่ด้วยความรังเกียจเฮ้ยไปไอ้เป๋ตักส้วมอย่าเข้ามาใกล้แถวนี้เขากำลังมีงานมงคลกันมีเห็นหรอกหรือข้าขอโทษด้วยพี่ชายพอดีงานแต่งนี้เป็นคนที่ข้ารู้จักนะข้าเพียงอยากเห็นสีหน้าของเจ้าสาวว่าเธอมีความสุขดีหรือไม่แล้วข้าก็จะไปเฮ้ยไม่ได้ตัวเหม็นตัวสกปรกอย่างเจ้าให้มาใกล้งานนี้ไม่ได้เดี๋ยวจะเสียความเป็นมงคลหมดออกไปเร็วบ่าวไพร่ผลักอกชายหนุ่มอย่างแรงจนล้มลงไปกองกับพื้นนี่แหละพูดไม่รู้เรื่องดีนักน้อยบอกว่างานแต่งคนรู้จักพูดไม่ดูสารรูปตัวเองเลยเอ้ารีบลุกขึ้นแล้วใส่หัวออกไปซะพ่อบ้านข้างนอกมีเสียงเอะอะอะไรอย่างนั้นหรืออ๋อมีไอ้เป๋ตักส้วมตัวเหม็นมายืนด้อมๆมองๆแถวนอกรั้วนะครับบอกว่าอยากจะขอดูหน้าเจ้าสาวเตือนให้ไปไกลๆแล้วยังไม่ฟังก็เลยให้คนสั่งซ้อนมันนิดหน่อยขาเป๋อย่างนั้นหรือเมื่อหญิงสาวได้ฟังดังนั้นเธอก็รีบวิ่งออกจากงานพิธีตรงไปหาชายหนุ่มทันทีใช่เจ้าจริงๆด้วยเจ้าออกมาทำไมอย่าเข้ามาใกล้ข้าเลยข้าเนื้อตัวสกปรกแถมยังกลิ่นเหม็นเดี๋ยวชุดเจ้าสาวของเจ้าจะเปื้อนไปด้วยนะเจ้าหายไปไหนมาข้าตามหาเจ้าทุกที่ทุกหนแห่งเลยแต่ก็ไม่พบข้าอยู่ในที่ที่ข้าควรอยู่แล้วแค่แวะมาดูว่าเจ้ามีความสุขดีหรือไม่เท่านั้นเองข้าขอยินดีกับวันแห่งความสุขของเจ้าด้วยนะแต่ข้าไม่เคยมีความสุขเลยตั้งแต่เจ้าจากไปข้าไม่เคยมีความสุขเลยสักวันเดียวข้าอยากให้เรากลับไปเป็นแบบเดิมกลับมาอยู่กันตามประสาเหมือนเดิมมิได้หรือเจ้าพูดอะไรของเจ้ารีบกลับไปงานพิธีต่อเถิดเดี๋ยวจะเสียเลิกยามนะไม่ข้าไม่ไปชายหนุ่มมองหน้าของหญิงสาวแล้วก็พูดอะไรต่อไม่ออกสุดท้ายเขาก็พูดต่อด้วยน้ำเสียงที่อ่อนลงว่าเช่นนั้นเราก็กลับบ้านกันเถิดนะกลับไปปลูกดอกไม้ขายดอกไม้ด้วยกันเหมือนเดิมเมื่อเป็นเช่นนั้นหญิงสาวและชายหนุ่มจึงพากันไปกล่าวขอโทษและกล่าวอำลาคุณชายข้าขอโทษคุณชายด้วยที่ไม่อาจทำอย่างที่รับปากไว้เจ้ามิต้องพูดอันใดต่อหรอกข้าเข้าใจดีมิมีใครมิเข้าใจพวกเจ้าหรอกคุณชายมิถือโทษโกรธเคืองพวกข้าหรอกหรือข้าจะโกรธได้อย่างไรข้าเพียงแค่คืนสิ่งที่พวกเจ้ามีอยู่แต่แรกแล้วกลับคืนให้พวกเจ้าแค่นั้นเองหลายวันต่อมาดอกไม้สวยๆมาแล้วจ้านายท่านโปรดเมตตาคนยากคนจนด้วยเถิดขอทานเดี๋ยวนี้เจ้ามีลูกแล้วหรือเปล่าหรอกเด็กคนนี้พ่อแม่ตายหมดข้าเลยรับมาอยู่ด้วยตั้งแต่เมื่อวานนี้เองเด็กคนนี้ไม่ได้กินอะไรมาหลายวันแล้วโปรดเมตตาแบ่งเศษอาหารให้พวกเราบ้างสักหน่อยเถิดเจ้านี่มิเจียมเลยตัวเองยังเอาตัวมิรอดยังไปเอาเด็กมาเลี้ยงอีกไปขอคนอื่นก็แล้วกันเสียใจด้วยนะเพื่อนที่ต้องสูญเสียของรักไปเช่นนี้ทีแรกข้าก็คิดว่าคงเสียใจมากอยู่เหมือนกันแต่พอได้เห็นแววตาของทั้งสองคนนั้นแล้วข้ากลับรู้สึกว่าการที่พวกเขาได้อยู่ด้วยกันนั้นต้องมีความสุขกว่าอยู่กับข้าหลายเท่าอย่างแน่นอนดูสีหน้าและแววตาของพวกเขาสิความสุขของข้าคงเทียบไม่ได้เลยกับที่พวกเขามีอยู่ในตอนนี้ใช่จริงๆด้วยตอนนี้นอกจากข้าจะมีเสียใจแล้วข้ากลับรู้สึกมีความสุขและอิ่มเอมใจมากๆอีกด้วยเหมือนความสุขของพวกเขาส่งต่อมายังข้าอย่างไรอย่างนั้นความสุขมันส่งต่อให้กันได้จริงๆอย่างนั้นหรือเช่นนั้นข้าขอลองดูมั่งสิเมื่อคิดได้ดังนั้นเพื่อนของคุณชายจึงได้เรียกให้ขอทาน2 คนที่อยู่แถวนั้นเข้ามาหาขอทานเจ้ามิได้กินอะไรมาหลายวันแล้วใช่ไหมเช่นนั้นมากินกับข้าสิกินให้อิ่มๆเลยมื้อนี้ข้าเลี้ยงเองเท่าแก่ร้านเอาเมนูเด็ดประจำร้านมาให้ขอทาน2 คนนี้คนละ2 ชามขอบคุณมากครับนายท่านเป็นผู้ที่มีจิตใจเอื้อเฟื้อเหลือเกินขอทานได้กินอาหารบนโต๊ะอย่างอร่อยจนเต็มกระพุ้งแก้มเกิดมาข้าไม่เคยได้กินของอร่อยเช่นนี้มาก่อนเลยครับท่านลุงข้าก็เหมือนกันเพื่อนของคุณชายได้เฝ้าดูสีหน้าอันมีความสุขของขอทานทั้งสองด้วยความอิ่มเอมใจอร่อยไหมจ๊ะลูกอร่อยที่สุดในโลกเลยครับท่านแม่อาหารที่พวกขอทานกินนั้นข้าเองก็เคยกินแล้วรู้สึกว่าอร่อยมากแต่พอกินบ่อยๆเข้าก็เริ่มเบื่อแทบไม่รู้สึกแล้วว่าอ
ร่อยหรือมิอร่อยอย่างไรแต่วันนี้พอได้เห็นสีหน้าอันมีความสุขของสองขอทานนั่นแล้วกลับทำให้ข้ารู้สึกเหมือนกลับไปตอนที่ข้าเคยกินอาหารเมนูนี้ในครั้งแรกอีกครั้งดังความสุขหวนย้อนกลับมาความสุขมันส่งต่อกันได้จริงๆด้วยแม้ไม่ได้กินเองแต่กลับทำให้เรามีความสุขขึ้นมาได้ดุจดั่งสายลมแห่งปัญญาได้พัดผ่านเข้ามาพลันคุณชายทั้งสองก็ได้หวนคิดถึงคำพูดของเฉินกุ้ยเซียงเมื่อครั้งที่พวกเขาได้ขึ้นไปบนเขาปัญญายุทธความสุขนั้นส่งต่อหากันได้เติมให้เขาก็เหมือนเติมให้เราความสุขแท้จริงนั้นอยู่ที่ใจจึงส่งต่อหากันได้เช่นนี้นี่เองจริงๆด้วยตั้งแต่นั้นมาคุณชายทั้งสองก็กลายเป็นคนที่ชอบแบ่งปันและช่วยเหลือสังคมจนผู้คนต่างเรียกขานพวกเขาว่าเศรษฐีใจบุญปัญญายุทธจากเรื่องนี้คนเรานั้นมักจะพยายามเพิ่มเติมสิ่งต่างๆที่คิดว่าทำให้เกิดความสุขเข้ามาในชีวิตจนหลงลืมไปว่าแต่ละครั้งที่เพิ่มเติมสิ่งใหม่ๆเข้ามานั้นไม่ได้ทำให้ความสุขเพิ่มขึ้นในอัตราที่เท่าเดิมแต่กลับให้ความสุขได้ลดลงเรื่อยๆคนเราไม่ได้ต้องการสิ่งต่างๆมากมายต่อให้มีบ้านหลายหลังก็อยู่ได้เพียงหลังเดียวต่อให้มีบ้านหลังใหญ่โตก็ใช้สอยจริงได้เพียงไม่กี่ห้องหากไม่รู้จักพอก็จะไม่มีวันได้พักแม้จะมีทรัพย์สินเงินทองมากมายเพียงใดแต่หากจิตใจยังเอาแต่รู้สึกขาดก็ไม่อาจได้สัมผัสกับความผาสุกแห่งชีวิตได้อย่างไรก็ตามเรายังสามารถรับความสุขเพิ่มเติมได้ด้วยการทำในสิ่งที่ดีเพื่อให้ผู้อื่นมีความสุขเพราะความสุขนั้นเป็นเรื่องของจิตใจที่สามารถส่งต่อหากันได้อยากมีความคิดที่แกร่งกล้าต้องฝึกปรือปัญญายุทธโปรดกดติดตาม YouTube ปัญญายุทธและ Facebook ปัญญายุทธต่อไปนี้ขอเชิญทุกท่านพบกับดาวเด่นประจำสำนักใต้แสงจันทร์ขวัญใจของทุกท่านคนเดิมเธอจะมาในบทเพลงใต้แสงจันทร์ปัญญายุทธชุดช่วยคนให้ได้หลุดพ้นความทุกข์เข็นปลุกปลอบใจให้ร่มเย็นให้ได้มองเห็นความเป็นจริง